แล้วนะวันนี้เราวันนี้จันก็จะเนื่องจากเราเข้าหลักสูตรใหม่เราจะต้องดูสโคปทั้งหมดว่าหลักสูตรที่มาเรียนเนี้ยมันคืออะไรบ้างเราจะต้องเตรียมศึกษาอะไรบ้างนะ หลักสูตรที่เราลงกันตัวนี้ก็คือเป็นหลักสูตรที่จันตั้งว่านวดบำบัดแล้วก็นวดจัดกระดูกนะนวดบำบัดจัดกระดูกนี่มาดูความหมายของมันก่อนนะนวดบำบัดจัดกระดูกส่วนใหญ่ทั่วไปก็คือการนวดรักษานวดบำบัดการนวดบำบัดก็คือจริงๆแล้วก็คือใช้เทคนิคการนวดเป้าหมายที่เราส่งไปในร่างกายก็คือมุ่งหมายไปที่ระบบของกล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อนะระบบเส้นพวกเส้นเอ็นอะไรต่างๆนะหรือ muscular system นะครับเป็นหลักขออนุญาตครับปากกาผมมันหักครับเดี๋ยวประกาศที่ด้านบนโต๊ะนั่นเลยนะเป็นระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะหรือแผนไทยเรามักจะเรียกทั่วไปว่าคือเส้นนะเราจะได้ยินเรียกคำว่าเส้นอะไรก็เส้นใช่ไหมจับเส้นนวดเส้นอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วทางการวิภาคศาสตร์หรือในเชิงแผนปัจจุบันก็คือระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะครับซึ่งเราเวลานวดเนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงแต่ผลทางอ้อมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจะทำให้การไหลเวียนของเลือดระบบเลือดดีขึ้นระบบภูมิต้านทานระบบประสาทโอเคดีขึ้นแต่การจัดกระดูกนะครับการจัดกระดูกเป้าหมายจะไปอยู่ที่จอยหรือข้อต่อนะครับนั่นเองซึ่งระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหรือข้อต่อเนี่ยมันเป็นการทำงานที่ทำงานร่วมกันแยกกันไม่ได้ดังนั้นเวลาที่เรานวดเส้นนวดกล้ามเนื้ออย่างเดียวมันก็เลยไม่ได้ผลมาที่ข้อต่อมากนะนั้นโรคของคนเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดที่ระบบเส้นหรือกล้ามเนื้อข้อต่อเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากการใช้งานเนื่องจากมูลเหตุการก่อโรคอะไรต่างๆนะอิริยาบถไม่เปลี่ยนการบาดเจ็บนะความเสื่อมส่วนใหญ่แต่กระดูกข้อต่อก็เป็นส่วนที่สำคัญดังนั้นเวลาที่เราเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยนะเวลานวดบำบัดจะมุ่งเน้นไปที่ตรงนี้นะแต่การส่งผลมาทั้งสองอย่างสามารถส่งผลให้ประโยชน์ซึ่งกันและกันได้เวลาเรารักษาจอยข้อต่อการจัดกระดูกการปรับความสมดุลต่างๆก็ส่งผลมาที่ระบบกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเวลาที่เราคลายเส้นกล้ามเนื้อก็ส่งผลมาที่จอยทำให้คลายความตึงของข้อได้นั้นสองอย่างนี้มันเป็นคู่แฝดมันแยกกันไม่ได้ครับแล้วระบบเส้นประสาทจะอยู่ในเดี๋ยวเราจะพูดถึงว่าการทำงานของมันยังไงนี้ถ้าเรามองตรงนี้อันนี้คือเป้าหมายของเราแต่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยการจะศึกษาระบบของร่างกายมนุษย์เป็นเรื่องสำคัญเราจะซ่อมเขาถูกไหมเราจะปรับความสมดุลเขาใช่ไหมเราก็ต้องเข้าใจวิชานะอนาโตมีซะก่อนอนาโตมีหรือกายวิภาคศาสตร์ตรงนี้ครับเหมือนเราจะซ่อมรถยนต์เราก็ต้องเข้าใจสตรัคเจอร์โครงสร้างของรถยนต์ระบบภายนอกภายในเลยเป็นไงเช่นเดียวกันอันนี้เราจะซ่อมคนใช่ไหมเราจะซ่อมคนเราจะมีเป้าหมายลึกไปตรงนี้ปรับเรื่องของความสมดุลของระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อใช่ไหมเพราะว่าคนเราเนี่ยใช้งานยืนเดินได้ก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักแต่แน่นอนมันไม่ใช่มีแค่ระบบนี้อย่างเดียวดังนั้นการศึกษาเราจะต้องเข้าใจระบบกายวิภาคกายวิภาคก็เป็นวิชาที่ว่าด้วยการศึกษาอวัยวะที่อยู่ในร่างกายเราว่ามันมีตำแหน่งหน้าที่อะไรยังไงเพราะฉะนั้นวิชากายวิภาคคือศึกษาอะไรครับอวัยวะต่างๆในร่างกายว่ามันมีฟังก์ชันนะหน้าที่อย่างไรโพสิชันตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหน
นะครับมันมีหน้าที่มีตำแหน่งอะไรเป็นยังไงขนาดอะไรเท่าไหร่มันเป็นการเรื่องรายละเอียดนะฟังก์ชันก็คือการทำงานของมันว่าอวัยวะนี้ทำยังไงแอคชั่นมันเป็นยังไงนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าร่างกายเราทำงานยังไงอันนี้คือระบบขยับครับ การวิพากษ์ การวิพากษ์ ซึ่งการที่จะรู้ได้แล้วเรื่องของฟังก์ชันหน้าที่ของมันก็มีความซับซ้อนนะครับว่าถ้าเรามองระบบเราจะแบ่งระบบกายวิภาคออกเป็นหลายระบบนะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราได้แบ่งเป็นหลายระบบนะฮะ anatomy ตัวนี้เราอาจจะแบ่งเป็นระบบโครงสร้างนะระบบโครงสร้าง skeletal system นะระบบโครงสร้างนะระบบโครงสร้างประกอบด้วยอะไรครับหลักๆก็คือกระดูกและข้อนั่นเองนะกระดูกข้อนะครับแล้วก็นี่โครงสร้างคนเราเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังต้องมีกระดูกเป็นแกนกลางเป็นกระดูกเป็นโครงสร้างนะถ้าเราไม่มีกระดูกเราจะอยู่ในสภาพยังไงก็ไหลลงไปกองรวมกันนั้นตัวนี้จึงเป็นสตรัคเจอร์หลักนะเป็นโครงสร้างหลักที่ให้อวัยวะอื่นนั้นมาเกาะกลุ่มมาอยู่นั้นก็จึงมีความสำคัญนะฮะระบบที่2ก็คือระบบ muscular system ระบบกล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นต่างๆก็ต้องมีกล้ามเนื้อมายึดเกาะนะสองระบบนี้เป็นระบบที่เราใช้มากที่สุดและที่เรานวดบำบัดก็คือเข้าไปที่ระบบนี้การที่เรานวดบำบัดก็คือเน้นเรื่อง muscular system เป็นหลักนะครับแล้วก็อันนี้ผลโดยอ้อมมันอันที่3ระบบที่เกี่ยวข้องกับเราคือ nervous circular system ก่อนระบบการไหลเวียนของโลหิตสำคัญไหมสำคัญโบราณเราบอกว่าร่างกายเราจะสมดุลหรือสมดุลได้ต้องเลือดลมปกติเลือดและลมก็อยู่ใน circular system ใช่ไหมซึ่งต้องเป็นตัวหล่อเลี้ยง muscular skeletal ต่างๆด้วยรวมทั้งน้ำเหลืองด้วยใช่ไหมครับใช่ครับจริงๆมันแยกออกไปอีกระบบ lymphatic system อีกถ้าจะแยกออกไปอีกนะอันนี้เอาหลักๆอันที่4ก็คือที่เกี่ยวข้องกับเราเขาเรียก nervous system nervous system ก็คือระบบประสาทและสมองนี่แหละครับจริงๆยังมีอื่นอีกครับนะยังมีเรื่องของนะอันนี้ nervous system ก็คือระบบประสาท circular system ระบบการไหลเวียนโลหิต muscular คือระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นโครงสร้างนะระบบตัวต่อไปก็คือ respiratory system คือระบบหายใจการหายใจสำคัญไหมใช่ครับเราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงเข้าไปให้ระบบ circular system นั้นส่งกระแสเลือดไปเลี้ยงแล้วก็เอาออกซิเจนเข้าไปนะครับไปช่วยให้เซลล์มีชีวิตอยู่ได้นั้น respiratory system ก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะทางแผนไทยเราก็จะอยู่ในรูปของการหายใจในรูปของการหายใจแบบสมาธิหายใจพุทธะหายใจเข้าท้องป่องถูกไหมเพื่อการที่หายใจลึกหายใจแบบนั่งสมาธิยุบหนอพองหนอก็เป็นการเสริมทำให้ออกซิเจนเข้าสู่ปอดหรือเราอาจจะเรียกง่ายๆลมปราณคือชีวิตอันนี้เทียบได้ธาตุไฟหรอธาตุลมครับลมหายใจเข้าออกมันเป็นออกซิเจนครับเป็นคือทำเป็นธาตุลมหายใจเข้าออกเป็นลมตัวที่6ลมหายใจตัวนี้สำคัญมากถ้าคนเราจะตายลมหายใจก็ดับลมหายใจเข้าออกก็ไม่ทำงานและแก้ไม่ได้ด้วยนะครับ respiratory system ซึ่งองค์ประกอบก็มีตั้งแต่ปอดถูกไหมครับปอดตัวปอดนี่แหละจะเป็นตัวสำคัญนะกระบังลมปอดพวกนี้จะเป็นตัวช่วยแล้วโดยเฉพาะปอดนะครับส่วน circular system นี่เริ่มตั้งแต่หัวใจหลอดเลือดดำแดงต่างๆเห็นไหมมีความสำคัญเชื่อมโยงกันหมดนะใจตับด้วยนะตับม้ามจะเป็นเรื่องของตับมัน
เรื่องของการตับเนี่ยไม่ได้ฟอกเลือดแต่เป็นตัวทำลายสารพิษ ทำลายสารพิษ ครับแล้วก็ ขยะออก หลั่งพวกน้ำดีอะไรมาช่วยในเรื่องการย่อยอาหารตับนะระบบก็จะมีอีกเรื่อง digestive เนี่ยฮะ digestive system ระบบอะไรครับทางเดินอาหารตับอยู่ในระบบ digestive system นะครับก็คือตั้งแต่เราเคี้ยวปากอาหารหลอดอาหารลงไปกระเพาะลำไส้ใช่ไหมฮะถุงน้ำดีอยู่ที่ตับก็จะหลั่งน้ำดีออกมาที่ลำไส้เล็กมาช่วยย่อยไขมันนะครับแต่ตับก็มีหน้าที่ในเรื่องของการเขาเรียกว่ากำจัดสารพิษหรือเปลี่ยนสารที่มีพิษไม่มีพิษนั้นเวลาที่เรากินยาเคมีหรืออาหารตับจะทำหน้าที่หนักนะฮะ ตับนี่เก็บพลังงานด้วยไม่ใช่ ใช่ก็เป็นตัวเก็บพลังงานเวลาที่ตัวใช่พลังงานเหลือเฟือก็เก็บอยู่ในรูปไกลก้อนอยู่ในรูปตับแล้วเวลานั้นก็ดึงออกมาใช้แต่หน้าที่หลักเขาก็คือเป็นตัวสร้างน้ำย่อยออกมาเป็นน้ำดีที่เข้าไปช่วยย่อยนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ตับก็จะมีหน้าที่ต่างหากของมันอีกระบบหนึ่งก็คือระบบที่ไส้ติ่งนี่เอาไว้ทำไมครับไส้ติ่งเนี่ยจริงๆเป็นส่วนปลายของลำไส้เล็กมันเคยมีหน้าที่แล้วไม่ได้มันเคยมีหน้าที่มีหน้าที่ย่อยพวกเซลลูโลสหรือพวกหญ้าอะไรต่างๆพวกจากพืชแต่พอเรากินพืชน้อยลงนะไอ้กระเพาะตัวนี้ไอ้ตัวไส้ติ่งตัวนี้ก็เลยหมดอิทธิพลลงไปเหลือสั้นลงเลยใช่ก็ทฤษฎีของชาญดาร์วินคืออะไรที่ไม่ได้ใช้จะหดสั้นใช่ไหมอันไหนที่ใช้มันก็จะมากขึ้นใหญ่ขึ้นเราไม่ใช่เป็นงัวเป็นควายแล้วเราไม่ได้มีกระเพาะที่2นะมันก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเก็บไปย่อยเซลลูโลสหยาบอย่างนี้เราไม่ต้องใช้แล้วใช่เรามีฟันเคี้ยวมีอะไรต่างๆนะมันก็หมดหน้าที่ไปแต่มันก็ยังอยู่มันก็ส่งผลต่อร่างกายได้เวลาที่มีการติดเชื้อเข้าไปมันก็จะเกิดการไส้ติ่งอักเสบนะฮะทำให้ปวดท้องรุนแรงอันนี้ digestive system คือระบบย่อยนะครับระบบหายใจระบบย่อยระบบดูดซึมระบบย่อยอาหารดูดซึมทั้งอาหารทั้งน้ำใช่ทั้งหมดเวลาเรากินเข้าไปก็ต้องดูดซึมเป็นสารอาหารใช่ไหมอันนี้ระบบน้ำนี่ดูดซึมที่ลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่ครับน้ำเนี่ยคือการดูดซึมลำไส้เล็กจะเป็นตัวดูดซึมมากที่สุดลำไส้ใหญ่เป็นตัวเก็บกากอาหารเป็นตัวเก็บกากอาหารเพื่อที่จะถ่ายเป็นอุจจาระอาจจะมีการดูดซับบ้างแต่น้อยแต่ถ้าคนไม่ถ่าย1วันแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็จะถูกดูดกลับไปทำให้อุจจาระแข็งแต่จริงๆแล้วการดูดซึมไปใช้งานต่างๆจะอยู่ที่ลำไส้เล็กเพราะลำไส้เล็กมีความยาว 6-7 เมตรนี่นะครับผู้หญิงยาวกว่าเราเนี่ย 6-7 เมตรกดอยู่ในนี้ครับมันจะดูดซับมีน้ำย่อยทุกประเภทอยู่ในนี้เลยจะดูดซับไอเซลล์ต่างๆที่ย่อยสารอาหารที่ย่อยสลายแล้วออกไปใช้เป็นในรูปของโมเลกุลนะฮะแต่ลำไส้ใหญ่ส่วนใหญ่เป็นที่หน้าที่เก็บกากแต่ในกากบางทีมีน้ำหลงเหลือร่างกายตรงลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซับกลับไปด้วยเหมือนกันเห็นบอกมันมีหน้าที่เลี้ยงแบคทีเรียจำเป็นด้วยใช่ไหมครับก็แบคทีเรียพวกนี้จะเป็นตัวย่อยเซลลูโลสเป็นตัวย่อยอีกทีนึงในร่างกายเรามีแบคทีเรียอยู่เต็มหมดเลยแบคทีเรียที่มีประโยชน์ไงนะมันช่วยย่อยถ้าไม่มีแบคทีเรียพวกนี้มันก็เป็นไงก็เป็นชิ้นเป็นแท่งอยู่อย่างนั้นเราแก๊สที่เกิดก็เกิดจากการใช้แบคทีเรียถ่ายพลังงานออกมาถ่ายของใช่ย่อยแล้วถ่ายของเสียออกมาหรืออาจจะเกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายเราลมครับแล้วแก๊สพวกนี้ซึมเข้าระบบดูดซึมเส้นเลือดได้ไหมครับได้ครับแน่นอนแก๊สมันเป็นโมเลกุลเล็กงั้นการดูดซึมกลับงั้นคนที่ท้องผูกเป็นไงลมเยอะถูกไหมงั้นท้องผูกลมเยอะพอลมเยอะก็ก่อให้เกิดไปดันตรงนู้นตรงนี้ดันขึ้นมาลิ้นปีกก็ทำให้หายใจไม่สะดวกใช่ไหมเหมือนคนที่บวมลงเนี่ยเกิดจากแก๊สตัวนี้หรือเปล่าการบวมลมการท้องบวมมีหลายเรื่องอาจจะเกิดจากลมได้ส่วนหนึ่งหรืออาจจะเกิดจากน้ำมากเกินไปนะครับหรืออาจจะเกิดจากเส้นตึงอันนี้จะมีวิชาเรื่องคัมภีร์อุทธรโรคว่าด้วยเรื่องโรคมารแปลว่าท้องโตไม่ใช่ว่าแปลว่าจากน้ำเสมอไปนะฮะน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ทางแผนปฏิบัติมองว่าน้ำมันเยอะน้ำมันขังแล้วมันไม่ออกแทนที่มันจะออกไปทำระบบไตของเรา
ใช่ไหมระบบเหงื่อของเราแตกถูกขังไว้ในช่องท้อง ครับ มันก็เลยบวมมันก็เลยเป็นมารก็คือเรียกโรคมารนั่นเอง ธรรมะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งระบบอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้คุ้นก็คือระบบendocrine system ระบบต่อมไร้ท่อนะฮะถ้าต่อมมีท่อต่างๆจะอยู่ใน digestive system ต่อมมีท่อนะก็คือพวกท่อของพวกย่อยอาหารหลังไอ้พวกน้ำย่อยต่างๆพวกนี้มีท่อ เอนโดไคน์ก็เป็น endocrine เป็นฮอร์โมน ฮอร์โมน ระบบต่อมไร้ท่อจะสร้างพวกนี้จะสร้างฮอร์โมนครับฮอร์โมนก็เป็นสารอย่างหนึ่งที่เข้ามาควบคุมระบบในร่างกาย ซึ่งจะมีแบ่งแยกเยอะแยะเลยต่อมนั้นต่อม ฮอร์โมน นี้ นี่เป็นหน้าที่สั่งงานใช่ไหมครับ เป็นสารกระตุ้น คำสั่งที่เป็นของเหลวที่ เป็น เค สาร มี เป็นเคมีไปกระตุ้นให้ระบบตัวนั้นทำงาน ครับ ไปกระตุ้นระบบ nervous system ระบบอะไรอีกทีหนึ่ง ครับ ซึ่ง เป็น มัน ระบบคำสั่ง ใช่ระบบคำสั่งโดยใช้สารเคมี ครับ โดยชนิดเป็นชนิดแบบไม่มีท่อ อ่า หลั่งออกมาแต่สามารถวิ่งไปตามกระแสเลือดแล้วไปสั่งให้ อวัยวะ อวัยวะ ทำงาน อันนั้น ตาม ทำงา คำสั่ น ง ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอย่างต่อมอย่างต่อมใต้สมองนะpituitary gland ตัวนี้จะไปควบคุมระบบร่างกายหลายอย่างทำให้ร่างกายเจริญเติบโตทำให้ไข่ของผู้หญิงนะสุกทำให้ผู้ชายมีฮอร์โมนเพศเยอะแยะเลยถ้าเราศึกษาไปในเรื่องตรงนี้ แล้วตับอ่อนนี่ที่สร้างฮอร์โมนนี่ก็ระบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ ตับอ่อนจะอยู่ในส่วนของ digestive system ตับอ่อนนะตับอ่อนเนี่ยหรือเรียกแพนคริสตับอ่อนจะทำหน้าที่หลั่งใช่มันมี2อย่างตับอ่อนมีหน้าที่ให้ฮอร์โมนได้ส่วนหนึ่ง ครับ แล้วก็สร้างตัวน้ำย่อยหลั่งน้ำย่อยได้ส่วนหนึ่งแล้วก็สร้างฮอร์โมนอินซูลินอยู่นี้ ครับ นะอินซูลินที่จะช่วยในการเผาผลาญน้ำตาลนะครับ แล้วไกลโคเจนอยู่ที่นี่ไหมอาจารย์ ไกลโคเจนเหรอ ครับ ฮอร์โมนไกลโคเจนจะอยู่มันจะอยู่ที่ต่อมหมวกไต อ่า จะมีเรื่องของต่อมหลายๆต่อมอีกครับ ครับ นะเดี๋ยวไว้ค่อยดูศึกษากันทีละส่วน อันนี้จริงๆแล้วเราควรจะดูระบบที่1 2 3 4เป็นหลักก่อน เป็นหลักเพราะเรามาเรียนเรื่องระบบนวดบำบัดจัดกระดูก ครับ แต่ถ้ามีเวลาศึกษาระบบอื่นด้วยมาเสริมมันก็โอเค จะได้เข้าใจกลไกของการเกิดโรคได้มากขึ้น ครับ ในแง่ของวิทยาศาสตร์ ครับ นะครับ ที่ไหน ใช่โอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราว่างก็คุยกัน